ต้อนรับเข้าสู่วาดไปเรื่อยๆ EP ที่ EP เท่าไหร่ละจำไม่ได้แต่ก็ขึ้นไว้ที่ชื่อคลิปแล้วกันเนาะ ลืมก็มาในเรื่องว่าตามลายเส้นคนอื่นมันผิดไหมจากที่ฝ้ายได้เห็นดราม่ามาเป็นระยะนะว่าเรื่องก๊อปงานเรื่องลอกงานลอก identity หรือว่าความเป็นตัวตนของศิลปินคนอื่นเนี่ยมันผิดไหมมันเป็นอะไรที่ควรทำไหมนะคะนับว่าศิลปินมือใหม่หลายๆคนอาจจะเคยโดนประเด็นนี้นะแล้วก็บางคนก็อาจจะโดนสังคมโซเชียลแบนนะคะแบบไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดเลยเนาะทั้งที่เพิ่งเริ่มวาดนะคะฝ้ายก็ว่ามันก็เป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนมากเลยนะคิดค่อนข้างนานอยู่นะคะว่าจะพูดประเด็นนี้ดีไหมเพราะว่ามันก็ค่อนข้างละเอียดอ่อนเนาะแล้วก็ฝ้ายก็กลัวจะโดนดราม่าไปด้วยนะคะบอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าสิ่งที่ฝ้ายจะพูดต่อไปนี้นะคะเป็นความคิดเห็นของฝ้ายคนเดียวนะคะไม่ใช่ความคิดเห็นของคนส่วนใหญ่นะคะฝ้ายพูดจากมุมมองของฝ้ายแล้วก็ประสบการณ์ของฝ้ายเองเนาะเอาเป็นว่าฝ้ายจะบอกแบบบ้านๆแล้วกันเนาะไม่ได้ลงลึกขุดประวัติศาสตร์วิชาการศิลปะอะไรมาอ้างนะคะไม่ได้บอกว่าฝ่ายไหนผิดหรือว่าฝ่ายไหนถูกเนาะถ้าทำให้ใครไม่พอใจก็ขออภัยด้วยจริงๆนะคะก่อนที่เราจะไปลงรายละเอียดหรือว่าไปตัดสินว่าอะไรผิดว่าอะไรถูกนะอันนี้ฝ้ายขอเท้าความก่อนนะคะว่าการวาดตามลายเส้นคนอื่นมันเกิดจากอะไรค่ะอันนี้ตอบได้เลยนะเพราะว่ามันเกิดจากความชอบเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเพราะอยากเรียนรู้อยากลองหรือว่าอยากท้าทายฝีมือตัวเองนะคะฝ้ายเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะเคยผ่านการลอกงานศิลปินที่ชอบมาทั้งนั้นนะต่อให้คุณเกิดมาแล้วก็ชอบวาดรูปตั้งแต่เกิดเลยก็ตามเถอะเทคนิคที่คุณใช้เทคนิคที่คุณวาดตั้งแต่เด็กคนอื่นเขาก็ทำกันมาแล้วนะคะแม้กระทั่งการบ้านสมัยเรียนคณะฝ้ายเองเนี่ยอาจารย์ยังมีสั่งการบ้านให้ลอกงานศิลปินที่ชอบเลยนะคะหรือว่าที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่างานรีโปรดักต์นั่นเองค่ะก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้ที่สำคัญมากอย่างหนึ่งเลยนะเรื่องการทำตามนะคะแบ่งออกเป็น2ประเภทใหญ่ๆนะคะก็คือการทำตามลายเส้นการทำตามเทคนิคนะคะและอีกอย่างหนึ่งก็คือการทำตาม identity หรือว่าตัวตนของศิลปินนั่นเองนะคะฝ้ายขอแยกทั้ง2อย่างออกจากกันก่อนนะอย่างแรกนะคะทำเทคนิคหรือว่าลายเส้นตามคนอื่นนะคะฝ้ายคิดว่ามันค่อนข้างเป็นเรื่องธรรมชาตินะแล้วก็เป็นเรื่องที่ทุกคนควรเรียนรู้แล้วก็ควรทำนะคะเมื่อคุณเป็นผู้เริ่มต้นนะการทำตามการลอกงานมันก็เป็นการเรียนรู้อย่างหนึ่งนะคะแต่ว่าคุณต้องคิดว่าคุณทำตามเพราะว่าอยากเรียนรู้จริงๆนะและถ้าคุณเจอศิลปินหรือว่างานที่ชอบมากๆอย่างเงี้ยแล้วก็เริ่มใช้เทคนิคตามเขาใช้สีตามเขาใช้อะไรก็ใช้อันนั้นไม่ว่าจะได้รับแรงบันดาลใจมาทางรูปทรงหรือว่าเทคนิคก็ตามแต่นะคะคุณควรลงมือทำแล้วก็ฝึกฝนเพื่อตัวคุณเองนะคะไม่ต้องกลัวว่าคนอื่นจะหาว่าลอกหรือว่าอะไรก็ตามนะคะไม่มีใครมาห้ามคุณได้หรือว่าบังคับคุณได้ว่าคุณจะทำแบบไหนนะอย่าให้ใครมาบังคับเลยค่ะหน้าที่ของนักวาดก็คือการฝึกฝนในเทคนิคที่ชอบให้คล่องมือที่สุดแล้วก็ให้เก่งที่สุดเท่าที่คุณจะพาตัวเองไปได้นะแล้วก็ฝ้ายคิดว่าเรื่องเทคนิคมันเป็น Open Data ค่ะมันเป็นข้อมูลที่ไม่มีใครเป็นเจ้าของโดยแท้จริงนะทุกคนล้วนได้รับแรงบันดาลใจมาจากสิ่งรอบตัวทั้งนั้นน่ะแล้วยิ่งเป็นยุคอินเทอร์เน็ตด้วยแล้วยิ่งได้รับแรงบันดาลใจกันมาจากหลายทางมากเลยนะคะแค่เปิดแอป Pinterest ขึ้นมาเนี่ยก็เห็นงานคนอื่นเต็มไปหมดเลยนะคะซึ่งฝ้ายคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ถ้าเราจะอยากจะได้อินสปิเรชันจากเราคนเดียวเทคนิคที่เราคิดเองคนเดียวอะไรเงี้ยฝ้ายคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้นะคะแล้วก็ยิ่งเราเสพงานมากขึ้นเรื่อยๆเสพงานคนอื่นมากขึ้นเรื่อยๆงานเราก็จะไปเหมือนงานคนอื่นนะหน้าที่ของเราก็คือต้องคัดกรองสิ่งที่เราชอบจริงๆนะคะแล้วก็โฟกัสกับแค่บางอย่างก็พอนะดูอย่างศิลปินสมัยก่อนที่ทำตามๆกันมานั่นแหละก็คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมศิลปะไทยมันถึงเหมือนกันหมดเลยลายเส้นมันเหมือนกันหมดมีหน้าตาเหมือนกันนะคะเพราะว่าเขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากที่เดียวกันนะคะแล้วก็เทคนิคเดียวกันด้วยนะถามถึงตรงนี้ว่า
เอาจริงๆมันผิดไหมนะฝ้ายก็คิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติจริงๆนะเพราะว่าเราก็ไม่สามารถไปบังคับใครให้คิดหรือว่าไม่คิดได้ไม่สามารถไปบังคับให้ใครทำหรือว่าไม่ทำได้นะคะมันเป็นเรื่องธรรมชาตินะที่เราจะทำตามคนอื่นนะคะแล้วก็เป็นเรื่องธรรมชาติที่คนอื่นจะมาทำตามเรานะอันต่อมาเนี่ยก็คือการทำตาม identity หรือว่าความเป็นตัวตนของคนอื่นนะคะบอกก่อนเลยว่า identity เนี่ยก็คือความเป็นตัวตนของศิลปินความเป็นตัวตนของศิลปินเนี่ยมีอะไรบ้างมีเทคนิคที่เขาใช้สีรูปทรงตัวละครองค์ประกอบต่างๆนะคะชุดสีที่เขาชอบใช้แล้วก็รูปทรงที่เขาชอบใช้แล้วก็เขาจะเอาไปใช้ในทุกๆงานของเขามันก็ล้วนเป็น identity ทั้งสิ้นนะคะรวมไปถึงข้อความเมสเสจที่เขากำลังจะบอกเราผ่านรูปภาพค่ะมาถึงตรงนี้แล้วคุณคิดว่าคน2คนศิลปิน2คนที่อยู่คนละที่กันถ้าบังเอิญเขามีประสบการณ์ที่คล้ายกันมีความคิดคล้ายกันเสพอะไรเหมือนกันจะสามารถถ่ายทอดงานออกมาคล้ายกันได้ไหมฝ้ายก็คิดว่ามันก็เป็นไปได้นะแต่ว่ามันก็ค่อนข้างน้อยค่ะเขาต้องเสพอะไรเหมือนกันจริงๆมันถึงจะออกมาคล้ายกันจริงๆนะแล้วฝ้ายก็คิดว่ามันก็ไม่ได้ผิดซะทีเดียวนะถ้าเรื่องราวที่ถ่ายทอดออกมามันไม่ใช่เรื่องราวที่แบบเป็นส่วนตัวจริงๆมีมุมมองที่ผิดไปจากคนอื่นจริงๆหรือว่ามีเทคนิคที่สุดแปลกพิสดารจริงๆนะคะการชอบสไตล์งานแบบเดียวกันเสพอะไรเหมือนกันมันก็มีเหตุผลเพียงพอที่งานจะออกมาในแนวทางเดียวกันได้แล้วนะแต่ว่าก็อย่างที่บอกแหละว่ามันมีโอกาสได้ค่อนข้างน้อยนะคะแต่ว่ามันก็มีนะแต่ถ้าคุณกำลังศึกษาหรือว่าทำตามศิลปินบางท่านอยู่อาจจะต้องทำใจยอมรับหน่อยนะว่าศิลปินคนที่คุณกำลังทำตามอยู่อาจจะไม่พอใจหรืออะไรเงี้ยหรือว่าเกิดข้อคอรหาจากผู้ชมงานนะคะแล้วก็เกิดการเปรียบเทียบขึ้นมาได้นะก็เหมือนดราม่าที่เกิดขึ้นมาเป็นระยะนะคะฝ้ายคิดว่าคนที่รู้ดีที่สุดก็คือตัวคุณเองนะว่าคุณลอกใครอยู่หรือว่าตามใครเป็นพิเศษนะคะพยายามเล่าเรื่องใครๆเขาอยู่หรือเปล่าแล้วก็ใช้องค์ประกอบสีเทคนิครูปทรงเหมือนเขาอยู่หรือเปล่านะคะเวลาและความพยายามเนี่ยจะเป็นตัวบอกว่าสไตล์ที่คุณทำอยู่มันเป็นของคุณจริงๆไหมและถ้าคุณพยายามเป็นคนอื่นอยู่คุณเป็นได้ไม่นานหรอกนะแล้วแบบไหนที่ผิดกันแน่นะคะเมื่อทำลายเส้นทำเทคนิคตามแล้วก็ไม่ผิดทำเรื่องราวเดียวกันก็ไม่ได้ผิดซะทีเดียวนะคะแล้วแบบไหนที่ผิดนะคะก็สั้นๆเลยนะก็คือแบบที่ผิดนะคะก็คือถ้าคุณขโมยงานคนอื่นลอกสไตล์งานคนอื่นแล้วก็ไปบอกชาวโลกว่าเป็นงานคุณอันนี้คุณผิดเต็มๆเลยนะคะถือว่าคุณโกหกคนอื่นแล้วก็โกหกตัวเองด้วยนะแล้วก็อีกอย่างนะคะเอางานคนอื่นไปแสวงหาประโยชน์หากำไรเชิงพาณิชย์อันนี้ผิดเต็มๆเลยค่ะโดนเอาผิดทางกฎหมายได้เลยนะคะแล้วก็มันก็เป็นการไม่เคารพเพื่อนศิลปินด้วยนะแล้วก็มันเป็นการไม่เคารพตัวคนเองนะคะแล้วก็ระวังจะโดนฟ้องขึ้นโรงขึ้นศาลไปนะมันไม่คุ้มกันค่ะส่วนศิลปินที่กำลังโดนคนอื่นทำเทคนิคตามเนี่ยต้องทำตัวยังไงวางตัวยังไงฝ้ายคิดว่าจากใจจริงๆเลยนะก็ต้องทำใจค่ะแล้วก็พัฒนางานของเราให้ดีที่สุดนะคะอย่าคิดว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่มันเป็นของเราคนเดียวอันนี้ฝ้ายกว่าจะคิดแบบนี้ได้ก็ใช้เวลานานอยู่เลยนะเพราะบอกตรงๆเลยว่าฝ้ายเองก็เคยหงุดหงิดแล้วก็เคยไม่พอใจเวลาที่เห็นคนอื่นทำลายเส้นตามอย่างเงี้ยถ้าจะบอกว่าไม่เคยหงุดหงิดเลยก็โกหกนะคะ นะแต่ว่าพอโตขึ้นเวลาผ่านไปเนี่ยก็เริ่มเปลี่ยนความคิดนะคะเพราะว่าเราเริ่มเห็นไซเคิลแล้วเหมือนเห็นแล้วว่าแรงบันดาลใจของแต่ละคนมันก็แตกต่างกันไปนะคะเขาอาจจะเริ่มต้นด้วยการทำตามเราแต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปเขาก็จะเห็นแรงบันดาลใจของเขาเองแล้วเขาก็จะมีเรื่องราวของเขาเองนะคะฝ้ายคิดว่ามันเป็นการดีด้วยซ้ำนะคะที่เราเองเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจดีๆให้คนอื่นได้เห็นคุณค่าการวาดรูปเหมือนกับเรานะมันกลายเป็นว่าคนที่อาจจะเข้ามาลอกเราตั้งแต่แรกเขาก็จะมีเรื่องราวของเขาในภายหลังมันก็เป็นการแตกแขนงสไตล์เข้าไปอีกฝ้ายก็คิดว่ามันก็นับเป็นความสวยงามของการแบ่งปันเทคนิคแล้วก็มุมมองแล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้ศิลปะยังอยู่ค
คู่กับมนุษยชาติต่อไปนะคะโอ้โหสวยเวอร์ขอปิดท้ายนะคะในฐานะที่ฝ้ายตัดสินใจมาทำคอร์สออนไลน์แล้วก็ถ่ายทอดความรู้ให้นักเรียนเนี่ยถามว่ากลัวไหมถ้าใครจะทำเทคนิคตามนะคะไอ้กลัวมันก็กลัวแหละแต่ว่าถ้าฝ้ายเอาแต่กลัวนักเรียนที่เขาเรียนแล้วก็เก่งไปแล้วตอนนี้เขาอาจจะยังลงสีไม่เป็นก็ได้นะคะคนที่ซื้อ iPad มาแล้วแต่ว่ายังวาดไม่เป็นเขาอาจจะยังวาดไม่เป็นอยู่ก็ได้นะฝ้ายคิดว่ามันก็ดีกว่านะถ้าฝ้ายจะถ่ายทอดสิ่งที่ฝ้ายรู้เนี่ยออกมาเป็นขั้นเป็นตอนแล้วก็ทำให้คนที่สนใจเขาได้เรียนรู้แล้วก็ได้พัฒนาฝีมือไวขึ้นนะคะแล้วก็ได้รับความสุขจากการวาดรูปเหมือนกับที่ฝ้ายมีนะแล้วก็มันก็เป็นการบันทึกความรู้ของฝ้ายเองด้วยนะคะก็มีประโยชน์สำหรับฝ้ายเองนะเพราะว่าเท่าที่ฝ้ายเคยวาดรูปมาฝ้ายก็วาดไปฝ้ายไม่เคยได้แบบว่าจดบันทึกหรือว่าอะไรทำอะไรเป็นขั้นเป็นตอนเลยนะแต่ว่าพอมาทำตรงนี้พอมาทำคอร์สออนไลน์ตรงนี้ฝ้ายก็รู้สึกว่ามีตำราของตัวเองนะคะแล้วก็เป็นคอนเทนต์ดีๆที่จะส่งต่อให้เพื่อนๆเนาะก็โอเคแบบEP นี้แบบนางสาวไทยมากสวยมากโอเคไปแล้วดีกว่าเนาะก็ถ้าใครอยากให้พูดเรื่องอะไรหรือว่าอยากให้แนะนำอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะคะโอเคถ้าฝ้ายไปแล้วนะเดี๋ยวเจอกัน EP หน้าค่ะ